านีกลางบางซื่อนะครับมาดูความคืบหน้าของการก่อสร้างสถานีกลางบางซื่อกันครับนี่คือชีวิตของชาวจังหวัดบางซื่อสถานีใหญ่โตเวอร์วังอลังการมากนะครับตอนนี้สถานีการก่อสร้างเนี่ยคืบหน้าไปมากแล้วนะครับเราดูความบรรยากาศของความยิ่งใหญ่ของสถานีกลางนะครับเมื่อสร้างเสร็จเนี่ยสถานีแห่งนี้จะกลายเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับเป็นสถานีชั่วคราวนะครับวิถีชีวิตของคนบางซื่อครับเข้าไปดูการก่อสร้างใกล้ๆพระเจ้าบริษัทที่รอการโดยสารส่งกระบวนการที่111รับส่งบริการจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีเวียงชัยนำติดขอให้สำรับส่งท่านรอการโดยสารได้ในสายสถาที่3บริษัทที่รอการโดยสารส่งกระบวนการที่111รับส่งบริการจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีเวียงชัยกระบวนการเพื่อนี้จะอยู่รับส่งบริการที่อยู่รถไฟกบ11สถานีบางเขนลำตีรถเมืองรังสิตเชียงรากบางปะอินอยุธยาพระแก้วสุนทรน่านภาชีหนองนิวัฒน์ท่าเรือบ้านบ่อหนองโดนลพบุรีบ้านหมี่จันทร์สิทธิ์ช่องแก่บ้านบางปรีหนองโพนครสวรรค์บางน้ำพุทับทิมชุมแสงบางบุญนาคบางปานีหัวดงวังเกิดพิจิตรบางกระเพื่อมพิษณุโลกสุนิดามหนองตมวิชัยสงครามบ้านดาราท่าขับใจกรุงกระดิ่งศิลาอาจบ้านดาตันต้นพึ่งเบอร์ไรปลายทางสถานีดินไกการสิ่งของและความรักของท่านเราการดูการได้ในสายตลอดที่3ที่ก็คือขบวนการที่เป็นข้อเรื่องในสายตลอดที่3ค่ะท่านจะทำเป็นข้อเรื่องที่คุณจะรู้กันและเป็นอาเราหลักการจะไม่ต้องติดใจที่ว่าจะเป็นแนวแบบต่อจากเรื่องอื่นยังอยู่ขอบคุณครับที่ได้รับการดูแลจากทุกท่านที่อยู่ในที่นั่งบนใต้ข้าวในสัปดาห์ที่จะเป็นตัวมาอย่างละครึ่งและผู้กำกับให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยค่ะบริษัทที่ยังไม่มีบริษัทประกอบการเดินกรุงเทพเป็นชัยช่วยบริการได้ที่เจ้าตัวในตัวรองบริการในการจราจรที่3ค่ะตอนนี้บรรยากาศหลังเช้าๆอยู่ครับ